าวายโย EP 3 เดือดหนักลมถูกสั่งถอนตัวข่าวแซบฮอตคอส10สปอยซีรีส์สวัสดีแฟนๆบ้านลมทุกคนค่ะใครรอเสน่หาวายโย EP 3 อยู่เตรียมหัวใจเต้นแรงกันได้เลยเพราะตอนนี้ทั้งดราม่าทั้งแอคชั่นทั้งโมเมนต์หัวใจสั่นคืออัดแน่นแบบไม่ให้พักหายใจและที่สำคัญความสัมพันธ์ของหมวดลมกับเจ้าหญิงบลูกำลังเดินเข้าสู่จุดที่เกินคำว่าผู้คุมกันแล้วไม่ไกลมากแล้วด้วย EP นี้ต้องบอกว่าเปิดมาตั้งแต่ต้นเรื่องเพราะคนที่โผล่มาไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะแต่คือพลตำรวจเอกวาทินวณิชพ่อของหมวดลมนั่นเองงานนี้แค่เห็นสายตาคุณพ่อแอดก็รู้แล้วว่าต้องมีเรื่องใหญ่แน่นอนพ่อลงสนามเองสั่งหมวดลมถอนตัวจากภารกิจทันทีหลังจากสถานการณ์รอบตัวเจ้าหญิงบลูเริ่มอันตรายขึ้นเรื่อยๆพลตำรวจเอกวาทิตก็ตัดสินใจเดินทางมาที่ไร่ชมรักด้วยตัวเองเพื่อสั่งให้หมวดลมถอนตัวจากภารกิจอารักขาเจ้าหญิงทันทีเหตุผลของคนเป็นพ่อก็ตรงไปตรงมามากค่ะไม่อยากให้ลูกสาวต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเกมอำนาจระดับประเทศอีกต่อไปเพราะศัตรูที่กำลังตามล่าเจ้าหญิงบลูอยู่ไม่ใช่คนธรรมดาแต่แน่นอนว่าหมวดลมไม่มีทางยอมง่ายๆแอดบอกเลยว่าซีนนี้คืออารมณ์แน่นมากเพราะหมวดลมพยายามอธิบายว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องปกป้องเจ้าหญิงและไม่สามารถปล่อยให้บลูเผชิญอันตรายคนเดียวได้ยิ่งฟังยิ่งรู้เลยว่าที่ลมยืนยันจะอยู่ต่อไม่ใช่แค่หน้าที่อีกแล้วเริ่มมีหัวใจเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มๆเจ้าหญิงบลูยอมโกหกเพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรักแต่สิ่งที่เจ็บที่สุดของตอนนี้ก็คือแอดยกให้ซีนที่เจ้าหญิงบลูพูดว่าฉันไม่ต้องการคุณวายโยอีกต่อไปแค่ประโยคเดียวค่ะก็แทงใจทั้งคนดูทั้งหมวดลมแล้วทั้งที่จริงๆแล้วเจ้าหญิงบลูไม่ได้ต้องการให้ลมหายไปจากชีวิตเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เธอเลือกโกหกเพราะรู้ว่าถ้าหมวดลมยังอยู่ต่อชีวิตของลมจะยิ่งอันตรายแอดชอบตรงที่ซีรีส์เล่าให้เห็นว่าเจ้าหญิงบลูเองก็เริ่มรักและเป็นห่วงลมมากเหมือนกันถึงขั้นยอมให้ตัวเองถูกเข้าใจผิดเพื่อผลักอีกคนออกจากอันตรายซึ่งแน่นอนว่าหมวดลมฟังแล้วเจ็บแต่ลึกๆก็เหมือนจะรู้ว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกจริงทั้งหมดของเจ้าหญิงแผนลับพังไม่เป็นท่าขบวนรถเจ้าหญิงโดนโจมตีกลางป่าหลังจากตัดสินใจแยกหมวดลมออกจากภารกิจพลตำรวจเอกวาทิตก็เริ่มแผนเคลื่อนย้ายเจ้าหญิงบลูแบบลับที่สุดเพื่อพาเธอไปยังจุดปลอดภัยแต่เรื่องกลับไม่ง่ายแบบนั้นเลยค่ะเพราะระหว่างเดินทางขบวนรถกลับถูกกลุ่มคนร้ายดักโจมตีกลางป่าเชียงรายบอกเลยว่าซีนนี้เดือดมากทั้งเสียงปืนทั้งการไล่ล่าทั้งความโกลาหลคือทำเอาคนดูแทบลืมหายใจแน่นอนแอดว่าหลายคนน่าจะชอบ EP นี้ตรงที่มีฉากแอคชั่นจัดเต็มแบบหนังใหญ่เลยค่ะแล้วจังหวะที่เจ้าหญิงบลูกำลังจนมุมไม่มีทางหนีทุกอย่างเหมือนกำลังจะจบลงตรงนั้นคนที่โผล่มาช่วยอีกครั้งก็คือหมวดลมใช่แล้วค่ะถึงจะโดนสั่งถอนตัวแต่ลมก็แอบตามมาอยู่ดีเพราะเธอไม่เคยไว้ใจสถานการณ์นี้เลยเราต้องการคุณวายโยประโยคสารภาพนี้รับรองทั้งประเทศใจสั่นแน่นอนหลังจากการรอดตายมาได้แบบบุดหวิดเจ้าหญิงบลูก็พูดประโยคที่แอดเชื่อว่าจะกลายเป็นซีนไวรัลแน่นอนเราต้องการคุณวายโยคือมันไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาแต่เหมือนการยอมรับความรู้สึกทั้งหมดของเจ้าหญิงบลูที่พยายามเก็บมาตลอดสำหรับหมวดลมเองประโยคนี้คงทำให้หัวใจสั่นไม่แพ้กันค่ะเพราะที่ผ่านมาพยายามกั้นเส้นระหว่างตัวเองกับเจ้าหญิงมาตลอดทั้งเรื่องฐานันดรหน้าที่และความแตกต่างของสถานะแต่ยิ่งใกล้กันมากเท่าไหร่กำแพงที่ลมพยายามสร้างก็ยิ่งพังลงเรื่อยๆหนีตายจากเชียงรายสู่หัวหินโมเมนต์ใกล้ชิดที่คนดูต้องกรี๊ดหลังจากถูกตามล่าอย่างหนักทั้งคู่ก็ต้องหนีจากเชียงรายลงมาหัวหินแบบเงียบที่สุดและวิธีพรางตัวที่ใช้ก็คือแอบไปกับรถขนผักและรถขนกล้วยแอดว่าซีนนี้น่าจะมีทั้งลุ้นทั้งน่ารักเพราะภาพเจ้าหญิงที่เคยอยู่ในวังต้องมานั่งหลบในรถขนผักคือมันเห็นชัดเลยว่าชีวิตของบลูกำลังเปลี่ยนไปมากแค่ไหนระหว่างทางทั้งคู่ต้องเผชิญความลำบากด้วยกันกินง่ายนอนง่ายหลบหนีตลอดเวลาแต่ยิ่งลำบากความสัมพันธ์ก็ยิ่งใกล้กันมากยิ่งขึ้นแอดสัมผัสได้เลยว่าหมวดลมเริ่มหวั่นไหวหนักมากแต่ก็ยังพยายามเตือนตัวเองตลอดว่าต้องรู้จักที่ต่ำที่สูงประโยคนี้คือเจ็บแบบเงียบๆมากเพราะสะท้อนว่าลมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์รักเจ้าหญิงทั้งที่จริงๆแล้วสายตาของทั้งคู่มันฟ้องหมดฝั่งวังเริ่มไม่ปลอดภัยเจ้าชายคาเรลเริ่มจับพิรุธได้ขณะที่ลมกับบลูกำลังหนีเอาชีวิตรอดอีกฝั่งในพระราชวังเมเดลินก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวสำคัญเจ้าชายคาเรลเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าหญิงตัวปลอมและจุดนี้เองที่แอดคิดว่าเรื่องกำลังจะซับซ้อนขึ้นอีกหลายเท่าเพราะถ้าความจริงแตกเมื่อไหร่ทุกอย่างอาจวุ่นวายทั้งประเทศแถมศัตรูเองก็ดู
เหมือนจะเข้าใกล้เจ้าหญิงมากขึ้นเรื่อยๆตอนจบ EP 3มีคนหายตัวไปนะคะแต่สิ่งที่พีคที่สุดของตอนนี้น่าจะเป็นช่วงท้าย EP เมื่อหมวดลมตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเจ้าหญิงบลูหายตัวไปไม่มีร่องรอยไม่มีคำอธิบายเหลือไว้เพียงความว่างเปล่าคำถามก็คือเจ้าหญิงหายไปเองหรือถูกจับตัวหรือมีใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้แอดบอกเลยว่าตอนจบแบบนี้มีค้างแน่นอนเพราะมันเหมือนกำลังพาเรื่องเข้าสู่จุดอันตรายที่สุดตั้งแต่เปิดเรื่องมาเคมีฟรีนเบกกี้ยังแรงไม่หยุดค่ะทุกคนอีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเคมีของฟรีนกับเบกกี้รีเบคก้าคู่นี้คือเล่นด้วยกันทีไรคนดูอินทุกครั้งจริงๆโดยเฉพาะซีนอารมณ์ใน EP 3ที่ต้องเล่นทั้งความกลัวความห่วงความเจ็บความรู้สึกที่เกินคำว่าหน้าที่บอกเลยว่าน่าจะมีหลายซีนที่แฟนๆดูแล้วใจละลายแน่นอนค่ะส่วนแอดชอบที่ความสัมพันธ์ของลมกับบลูไม่ได้เร่งรีบแต่ค่อยๆพัฒนาจากความไว้ใจกลายเป็นความผูกพันจนตอนนี้แทบปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทั้งคู่สำคัญต่อกันมากแค่ไหน EP 3คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนะคะถ้าให้แอดสรุปง่ายๆเสน่หาวาโย EP 3คือจุดที่ทุกอย่างเริ่มเข้มข้นขึ้นพร้อมกันหมดทั้งความรักที่เริ่มชัดขึ้นศัตรูที่อันตรายขึ้นความลับในวังที่ใกล้แตกและการตัดสินใจของหมวดลมที่อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลใครที่ชอบซีรีส์แนวโรแมนติกผสมแอคชั่นบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะโดยเฉพาะแฟนบ้านลมเตรียมหมอนไว้กอดเตรียมหัวใจไว้เขินแล้วก็เตรียมลุ้นหนักๆได้เลยเพราะดูทรงแล้ว EP นี้มีทั้งน้ำตาทั้งกรี๊ดทั้งลุ้นจนเหนื่อยแน่นอนติดตามเสน่หาวาโย EP 3ได้วันเสาร์ที่30พฤษภาคมเวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 SD และรับชมเวอร์ชั่นอันคัทเวลา 3:30 น.บน iQIYI และเว็บไซต์ iq.com ใครดูแล้วอย่าลืมกลับมาเมาส์กับแอดนะคะว่าซีนไหนทำใจไม่ไหวที่สุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องข่าวแซ่บฮอตคอต10แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ